โอเค เริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริงครับ จังหวะนี้ ใครก็ได้ช่วยหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ไม่รู้ว่าไม้น่าจะเห็นไม่รู้พี่ไลฟ์ใน Facebook นะ เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์ในYouTube นะ ขอชื่อช่องชื่อ กู ชื่อ จำ พี่ แล้ว เล ดี ย กว่า นั่นแหละ อะไรไม่บอกน้อง รู้ โอ้ ว่าย แค่2 คน อย่าให้พี่ น้ ส่งลิงก์เลย ส่งลิงก์ปุ๊บพี่อาจจะหลุ ก็ ด แค่ สตรีมห ไม่ ลุ ได้ ด กด subscribe channel นี้จริง เกลียด ๆนี่จริงๆนี่เลย ไอ้ตายแม่ง มาหนึ่งเดี๋ยวคันล่อ พูด อ่ะ คำหยาบได้ไหมเนี่ยช่องเนี้ย เอาเถอะตามสบาย เอาเถอะตามสบาย อันเนี้ยแหละคือตามสบายแล้วค่ะ ไม่เคยพูดคำ เอาชื่อทีมเปล่าอ่ะ ฮะ ชื่อทีม ทีมอะไร Fortnite ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว จังไร เริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริง ก็คือเริ่มจากศูนย์อะไม่มีอะไรเลยอะความรู้ก็ไม่มีอะเรื่องนี้ จะทิ้งไปเก็บเอาไว้ เราเริ่มที่หน้าจอนี้ Challenger ช่วยแสดงพละกำลังของกูได้ดี ที่ เถ ไหน อะ ดี ว่า เลยกี่วิอ่ะ ฮะ ไลฟ์สตรีมไม่ดีเลยกี่วิอ่ะ พี่ไม่รู้ อ่า พี่บอกเลยพี่ไม่รู้อ่ะพี่กดมือใหม่แล้วยืนยัน ตอนนี้พี่กดมือใหม่แล้วยืนยันไปแล้ว อ๋อตอนนี้ในวิดีโอยังขึ้นบอกว่าจังไรอยู่เลย 50 วิ อืม ที่จะเข้าสู่สนามรบ คู่มือผู้เล่นเริ่มต้น คุณพร้อมหรือยัง Challenger โอ้ การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมขอโหลด อ๋อเดี๋ยวพี่แชร์นี้ให้ Power Mirror Crack โหลดเถื่อนอีกแล้วเหรอสมัคร มันจะกระตุกไหมวะเนี่ย แซ่ กระตุกแน่นอน จงเตรียมตัวสงครามกำลังจะเริ่มขึ้นนี่คือระบบควบคุมเบื้องต้น ไลฟ์2 อันจะไม่ได้ใช่ปะ ไม่รู้สิ ถ้าวันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่เปิดในนู้นน่าจะเห็นนะ ใช้ปุ่มเพื่อควบคุม อ้าว ฮีโร่ของคุณ อ๋อ เห็นอะไรไหม สามารถซื้อไอเทมเพื่อเพิ่ม พี่นายผมปิด YouTube ก่อน โอเค ตั้งค่าการซื้อไอเทมในคลังทำให้คุณซื้อไอเทมได้ เพิ่มเสียง อารวด ดี ร็ว คอร์ด อันนึงนะ พี่ก็ต้องจัดการ พี่ต้องแต่ที่นี่เพื่อเสื้อเช่นนั้นทำยังไงล่ะ ถูก กำจัดศัตรูของศัตรูด้วยการโจมตีปกติ กำจัดศัตรูเดียด อ๋อ นี่คือปกติ คุณสามารถเรียนสกิลแร ใช่ ก พี่นายอัพสเกลหนึ่งเที่ยวในของวาฮามจะตีกระจายเป็นเวทยังไงล่ะ เลเวลของคุณเพิ่มสสกิล2คือ stand set จูเป็นเวทยังไงล่ะ ไอเทมเพิ่มเติม อืม เพื่อเพิ่มซื้อไอเทมเพิ่มเติม คุณสามารถเลือกอัปเกรดสกิลได้เมื่อเลเวลของคุณเพิ่มขึ้น เห็นแบบกระตุกไหมกระตุกมากไหม กระตุกอยู่นะ มันก็ควรจะกระตุกแหละ เพราะพี่เอาโทรศัพท์เชื่อมต่อกับใน ยู โน้ต ทูบนะ อันใน YouTube ไม่พอ เอาอันเนี้ย ขึ้นในโน้ตบุ๊กก่อน แล้วค่อยเอา connect ในโน้ตบุ๊กอะไปแชร์สตรีมอะไรว่าไป ใช้โปรแกรมอะไรนี้ พี่ใช้ OBS ตกตึก ส่วนถ้าแชร์หน้าจอจากคอมพิวเตอร์จากโทรศัพท์ไปยังโน้ตบุ๊กอะมันก็จะเป็น connect ก็คือที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไป อืม ก็ที่ในนั้นอะ พี่นายสกิล2แล้วอันตีใกล้ๆมันจะมันก็สามเอ็ด มาเอามาไง จงระวัง จงระวัง นี่แหละ ป้อมศัตรูทำหน้าที่คอยปกป้องใจกลางฐานของพวกมัน อืม สามารถคว้าชัยชนะได้ แต่นี่คือแค่จุดเริ่มต้นคือนี่คือพื้นฐาน ป้อมของศัตรูเพียงลำพัง ถ้ามีคีบอะป้อมจะเกาะน้อยลง อืม เหล่ามินเนี่ยนส์กำลังโจมตีให้มินเนี่ยนส์คอยป้องกันคุณจากการโจมตีของป้อมศัตรู การโจมตีกับป้อมศัตรู ป้อมปราบศัตรูพ่าย Your team has destroyed a tower. โจมตีต่อไปทำลายใจกลางฐานของศัตรูให้ได้ ทำอะไรกับนี่ยุ่งอะไรวะเนี่ย ที่นายคือ Enemy. จ๋า คือสตันปุ๊บแล้ววิ่งไปใกล้ๆมันอะจูบเลยอะแล้วก็อันตีอะมันจะแรงมาก
อ๋อมันอยู่ที่ระยะด้วยเหรอ ใช่ อ๋อไม่ใช่ระยะ ยิ่ง คือ โดน จำนวนลูกดอกอะเหรอ นะฮะเย้เป็นชนะแล้ว กำลังจะตัน ดูเหมือนจะไม่กระตุกแฮะหรือเปล่าวะ ได้มาโดนละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมมีเสียงก็ร้อง แป๊บนึงนะ อันนี้ต้องแบบปิดการแจ้งเตือนให้หมดเลยดีกว่า โอ้พี่นายเปิดทั้งบลูทูธ เปิดทุกสิ่งอย่างอะ บลูทูธนี่ใช้ทำอะไรนี้ตอนเนี้ย อ๋อเชื่อมต่อกับไม่ได้เชื่อมอะไรนี่หว่าปิดไปแล้วกัน พี่นายก็ปิดสิมันจะแหลก อ่า พี่นายฮีโร่ไวโลไวเลย ว้าวเห็นน่าเกลียดมากเลย ตัวนั้นก็นี่มันเป็นตัวอะไรนะแครี่เหรอ เป็นแครี่ยังไงล่ะเล่นง่ายสุดในเกมแล้วล่ะ อย่าพูดว่าง่ายสุด แต่มันไม่เข้าเมตาดิ แล้วแครี่มันคืออะไรแครี่คือการแบก อวดเพื่อนเหรออวดทำไม ของมาล็อกกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราต้องรีบหยุด ลืมดูชื่อพี่นาย อ๋อหรือ NSJ underscore NT คือเป็นตัวย่ออะ อ๋อจะเล่นไอดีล้างแล้วกันเนาะไอดีผมอะ นี่คือเริ่มจากศูนย์เลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็คือเริ่มจากศูนย์อะอันดับแรกมาดูที่สนามรบกันก่อน อ๋อแบตชัดเต็มยังอ๋อแบต97% ดูที่สนามรบกันก่อน ตายอีกแล้ว ไม่เคยเห็นมุมมองแบบนี้เลย โอ้โหภาพแตก แถบสีฟ้าจะแสดง HP ของทีมเรา ส่วนแถบสี เฟรนลังการเกิน จะแสดงของฝ่ายบนสนามรบมีทั้งหมด 3 เลน จงทำลายป้อมของศัตรู เพื่อที่จะเข้าถึงฐานหลักของพวกมัน อืม นอกจากฐานะของพวกมันนะ ทำลายฐานของศัตรูเพื่อรับชัยชนะ ใช่ชนะ ลงสู่สนามรบแล้ว โอ้โห โอ้โห เอฟเฟกต์ คุณสามารถฟื้นฟู HP และมานาของตนเอง คุณสามารถฟื้นฟู HP เกิดของคุณ อันนี้คือ I'm honored to fight by your อัน side. นี้เริ่มจากสกิล2เหรอ ถ้าตามจริง สกิลหนึ่งใช้คลิปก่อนก็ได้ ๆ ไม่ทันแล้ว ถ้าสกิลสองก็ตามสำหรับข้างก่อนก็ได้ เลนไหนวะเนี่ย ตายละ ถ้าแบบนี้ก็เล่นล่างแค่เห็นว่าตรง จะมีคลิปใหญ่ๆอะที่มันนับเลขอยู่อะ อ่า เห็น ที่มันถ้ามี อ๋อ ตัวเดียวอะเลนล่างอะมันคือเลนมังกร อ่า ของข้างบนมี2 ตัวมันคือเลนดัสเลเยอร์ อ๋อ Destroy แล้วสเลเยอร์จะมี โอ้โห สอง เป็นอะไรแตกมากภาพแตกก็เตียกก็ อืมบอกเลยว่ามันเริ่มก็คือไม่เป็นอะไรเลย ร้อม ที่จริงอ่ะ พี่ควรอยู่ตรงไหน ถ้าเป็น เนี่ย แครี่เนี่ย ก็อยู่เลนที่ผมบอกเมื่อกี้ ชิบหายเลน มังกรตัวเดียว2 ตัวดาร์กหรือแอพิโซนะ วิสตัน อ๋อ แอปก็คืออันนี้อยู่ดี Blood โอ้ย โอ้ย กดไม่ถูก has been defeated. มันลำบากเพราะอย่างนี้ ศัตรูจะมองไม่เห็นคุณ จะรู้จะมองไม่เห็นคุณ ตอนที่เล่นอยู่ตอนแรกนะฮะ เอ้ยตาย จะตายเพราะพงหญ้านี่แหละ ตายแบบงงๆที่พงหญ้านี่แหละ น่าเกลียดที่สุดเลยบอกเลยว่ามันจะน่าเกลียดที่สุด Destroyed a tower. Executed. กดค้างแล้วลากไปบนมินิ Your แมป team เพื่อ has สำรวจสนาม destroyed ร a บ tower. An enemy has been defeated. กดค้าง แล้วพี่เป็นคนที่ดูแมปไม่เป็นเลยอะคือดูไม่รู้ว่าจะต้องดูตรงไหนสังเกตอะไรบ้างแบบเนี้ย An enemy has been defeated.
ดอกนี้ค่ะคุณ Enemy. คือที่ผมเล่นนะผมมองแค่อย่างเดียวเลยอะ ฮะ มันกระตุกเหรอ ปาคือที่ถ้าผมเล่นเกมเนี่ยแกเล่นเป็นตัวบานใช่ปะล่ะ อืม ผมดูแมปอย่างเดียวอะว่ามันมีตัวอะไรหายเนี่ย อืม เราก็จะเริ่มระวัง เริ่มระวังว่ามันจะอยู่ข้างๆเราก็ได้ อืม ใช่ ไอ้ย เอ้ยเบี้ยวเกือบ เบี้ยว เกือบไม่ได้อะไรเลย Execute. เนี่ย เสียงแบบโดนเตือนดีกว่า อืม การสตรีม ยินดีเล่น เล่นนะ หึ เล่นกันเนาะ พี่นันไลน์ให้ดูพี่นันตัวใหม่ด้วยแหละ ซานิน ใช่ แต่ละตัว มันเสียติดว้าวอ่ะ แต่ละตัวกุมขมับมาก ตัวนั้นก็คือตัว เดี๋ยว5 v เอา 5 ไป แกไปโซ่ตอนแรกมันจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้ากด55ก็จะเป็นบอทแหละ บอทแล้วเนาะ อือฮึ อืม เขาจะเอารูปภาพจากคนใครไม่รู้มาใส่โคตร ตอน จังห แร วะ กก็ตกโคตรปวดหัวเลยมันคือเฮี้ยอะไรเนี่ย อ้าว พี่ควรอะไรเนี่ย พี่ควรทำ ตัว อะไร ในเมตาน่ะคือบอทเลือกตัวอะไรก็ได้อย่าไปสนเถอะ อย่า คือพี่นายจะเล่นตัวอะไรพี่นายชอบตัวไหนพี่นายหยิบมาเลย เดี๋ยวผมบอกสกิลให้ เดี๋ยวงั้นพี่ โอ้โห ตัวอื่นไม่รู้จักพี่รู้จักแต่คน รู้จักอยู่คนเดียว คือพี่เห็นคนอื่นแบบฮะ ลอง ใคร ตัว วะ ใหม่ๆก็ได้ ลองเดี๋ยวค่อย ลองกด ค่อยไป สักตัว ใช้ตอนฝึก ลองกดสักตัวเหรอ ใช่ อืม ว่าแต่เชงชีวิตพี่นายเลยก็ได้นะ อ๋อ อันนี้มันพราม เอาฟาร์ม My spear shall deliver justice. ตัวนี้คือไม่ได้อยู่ในเมตานะ อ้าว Needs a good พี่ก็ปิด ไม่เป็นไร มันรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรเยอะแยะเกิน ขายแครี่แหละ นั่นแหละ ขาดอยู่เยอะแยะเกินเอา คือตัวที่พี่นายหยิบเมื่อกี้คือซานิชา อืม ก็คือจังเกิล เหี้ย คือเมื่อก่อนออฟเลนได้แต่ไม่มีใครเล่น อ๋อ ตกเมตาได้แหละพี่นายต้องไปเลนร่าง เลนล่าง ตัวที่มีมังกรตัวเดียว กันตัวเดียว แต่บอลนี้เดินกลางไม่อยู่ พี่นายไปกลางเลย คือบอลมันเดินไม่เป็น อืม always one step ahead. พี่นายลองกดสกอร์ต้องแล้วมั้ง เฮ้ยมึงก็อย่าเข้าไปเกิน อย่าไป สิ กลัวติดกิฟต์ ไม่ได้คีบแล้ว อ๋อพี่นายไม่ได้ปรับไอ้นี่พี่นายเช็คคลิปก่อนแล้วกันนะตีไปก่อน มันไม่ใช่คีบเลยตัวเนี้ยคีบพ่อมึงอะ ตีเพชรได้แล้ว เออ เต้นจีแล้วมึงกลับมาแล้วสองอัพตีบ้านเอ้ยพี่นายกดตั้งค่าพี่นายโอ้ยสัตว์ เฮียเอ้ยอะไรเนี่ย อร่อย โอ้โห เข้าใจแล้ว พี่นายลองกดควบคุม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ควบคุมใช่ไหม ได้ควบคุม Enemy has been มันจะมี defeated. ตรงไหนวะ Enemy has โจม been ตี นี่ ใน ไอ้ เป้าห ตั้ มาง ย ค่าโหมดโจมตีข้างขวา ซ้ายขวา อันนี้เหรอ โจมตีและป้อมอ่ะ นี่เหรอ นั่นแหละ คีบและป้อม พี่นายอ่อนเลย นี่จะเห็นคลิปกับกล้องไง ฮะ เลือกผิดเหรอ ตั้งค่าใหม่ ตั้งลูกเสีย เดี๋ยว ขอเคลียร์กับคนนี้กัน โอเคนั่นแหละพี่นายเห็นไม่พี่นายปิดกดปิด กดปิด ไม่ได้ไม่ใช่ กดปุ่มเดิม กดปุ่มเดิมพี่นาย ปุ่มเดิมถูกแล้วเหรอเมื่อกี้ อันนี้ ใช่เดิมถูกแล้ว ใช่ใช่ กดกากบาท กากบาทไปเลย เนี่ย พี่นายเห็นปุ่มตี อ๋อ นี่เหรอ ใช่ นั่นแหละอะไรคือตี โถ่เอ้ยกลัว
ก็ว่ากลุ่มไหน อันนี้คือตีคีกับป้า กูมีผมโหลดโปรแกรมมา ก็ตัวอยู่ว่ากดหนักไป ถ้ามีแต่คีก็กดคี ตีได้นะตอนเนี้ยตัวที่พี่นายกำลังตีอยู่คือสกิลมีสกิลที่มันล้านสถานะ อ๋อ คือพี่สตาร์ทปุ๊บมันก็ไม่มันก็นิ่งอ่ะ ช้าง มันทำอะไรไม่ได้ แต่มันคือบอททำมันแร่ใส่อีกรอบหนึงใส่อีกรอบหนึงเอ้ย คี เดี๋ยวนะวุ๊บ An enemy has been พี่นายกดไปเลยไม่ต้องเล็งก็ได้นะสกิล2สกิลอ่ะ เอาเหรอสองกันกูแรกเหรอ kill. ใช่ส่วนอันตีก็เข้าใกล้ๆมันแล้วก็ยิงไปเลย ไม่ต้องเล็งก็ได้ ปุ๊บมันยิงปุ๊บมันจะยิงไปอีกทางหนึ่ง ยิงไปหาคนเลย ท่านแน่อย่านะอย่า ความ นะ ชินนะพี่นายกดที่ปุ่มตีคีบอะมันจะชินนั่นแหละแล้วก็ตีป้อม กดที่ กดไปที่ปุ่มป้อมแล้วก็เตียงบาร์พอเสร็จแล้วก็ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่อย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยองตัวมันคือล้างสถานะ อี เอ้ย กูถ้าเล่นจริงกูจะเจ๋ง เวลา ชัย พี่นายฆ่าได้แล้วมันรู้สึกดีใจ Has destroyed a tower. จะบอกว่าตัวนั้น ตัวที่พี่นายยิงอ่ะคือตัวเข้าเมตาแล้ว เมตาคือ เมตาคือตัวที่มันเล่นพิษแล้วมันโกง อ๋อคือปล่อยไปได้เลยใช่ไหมพอกดตรงนี้เฮ้ย แล้ว คือเมื่อกี้สกิลพาสซีฟพี่อ่ะคือมันเป็นสีแดงไงมันยิงกระจายเอาเลย ฆ่ามันเลยพัดฆ่ามันฆ่า อื มัน ม เย้ แปรดแล้วอะ ปั๊มไปเลยจิ๊บปั๊มจิ๊บปั๊ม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  Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. ไม่รู้กดอะไรเนี่ยเนี่ยเขาอะไรขึ้นมากดหมดละโถเอ้ยไม่กดสุด ปั๊มใส่ช้าง พร้อมใส่ช้างมาเวีย Dominating. โดมิเนตติ้งฮะ ปั๊มไปเลย นั่นแหละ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  มันมาเล่น นั่นแหละสกิลพาสซีฟตีเลมิน่า สอง 2เอาเลยเอาเลยเอาเลยมานาพด เอาเลย อ่ะเจ๋งชัย พี่นายเห็นตรงปุ่ม recovery ไหม อ๋อ พี่นายลองกดไปเลย อ๋อ นั่นแหละเพิ่ม recovery มานาไม่เพิ่มละ ไม่เพิ่มละเจ๋ง ถ้าโดนตีก็ไม่เพิ่ม สองยัง เอ้ย โคตรเก่ง ช่ำชองฉุนชิกชออย่าไปหยองอย่าไปหยอง สอง เอ้ยเอ้ย คือไม่รู้ว่ามันต้องอยู่ระยะห่างไหนไงคือพี่ไม่รู้มันต้องอยู่ระยะห่างไหนไงเริ่มกระตุกในนั้นเพิ่งมาเห็นเอ๊ะ เอ้ยหยองอย่าไปหยองเอ้ยบิน บินแต่มันรอดบิน มันนานหน่อยนะ Triple kill. กลับบ้าน Quad kill. ขอคิวอ่ะอเมริกาแล้ว Carry. เดี๋ยวนะ เอ้ยของซาไม่มีมานา พี่นายไม่มานานแล้ว Your ไง team ควรกลับไปที่เดิมใช่ไหม tower. กด Legendary. พี่นายกดไปที่รีคอร์ด Legendary. นั่นแหละชิวๆสบายสไตล์ Has destroyed a tower. ภาพกลางเลยเหรอ โอ้ย หัวเลยเล่นจริงถ้ากดตรงกลางนี่หนู ก็คงจะบึ้ม หนูนิ่งเลย คงบึ้ม Destroyed a tower. โอ้ยต้องมูฟด้วยตัวเองด้วย Legendary. เดี๋ยวเล่นด้วยฮะ มีคนบอกต้องงิดบอกเล่นด้วยฮะเพิ่งเล่นฮะ ไม่รู้ใครเม้น สองกันไปเลย เป็นคาลับยังไงล่ะ Legendary. เอ้ย คือเขาคงไม่ครูเขาไม่ได้อ่านอะไรหรือ เอ้ย
คือเขาได้อ่านอะไรหรือเปล่าเขาอ่านข้อความ ที่คิดในคันนับ คือถึงแม้พี่ พี่ไหนพี่ไหน หืม แพทหน้าคือมีของซับใหม่เลยนะ อะไรนะ แพทหน้ามีของซับใหม่ด้วยแหละ ยังไงเหรอ ซื้อของ จะมีของซัพพอร์ตอันใหม่ขึ้นมา อืม แค่ของปกติกูไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็ปุ่มตรงกลางมันจะไกลขึ้น ใคร นี่ มา แห ให้ ละ พี่นายกด2ไปก่อนเลย หนูแล้วก็หนูก็หนี หนูกด2แล้วหนูก็ห หนู นี แล้วก็หนูแล้วก็หนู อ๋อ สง บอกเลยว่าเพิ่งเล่นนะ เนี่ยไม่ถ้าไม่มีใครมาอ่านแล้วมาพิมพ์ว่าชวนเล่นนู่นเล่นนี่นะ บอกว่าเริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริง ตั้งชื่อแล้วนะ เริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริง 100% ศูนย์อะคือศูนย์อะ รหัสอะไรวะยี่หมาย เนี่ย เนาะ ตัวย่อ ไปถึงตัวย่ออะอืมกูเข้าใจแล้วว่าทำไมวันนั้นเลเวล3แล้วเหรอ พี่ไหนได้ก้าวข้ามแล้วไงล่ะก้าวข้ามไปเป็น2 คราวเนี้ยน่าจะเริ่มของจริงแล้วมั้งอ๋อยัง ไม่หรอก ว้า ถึงไหน ว แล้วนี่ บังคับให้ซื้อ ซื้อเถอะ ลงไปนอนดู ตัวนี้คือที่ซีอยู่เลนกลาง มันเป็นเมจ เป็นแม่ เป็นตัวที่เล่นง่ายและอยู่ในเมตาแต่ไม่มีใครเล่น เลือดน้อย เล่นกูเล่น อ่า เล่นง่ายเลยพี่ แครี่เอ้ยไม่ใช่แครี่เมจใช่ไหมล่ะเมจเลือดน้อย ใช่ น้องน่ารัก อืม อยู่หลังคนอื่นไม่โดนด่าจริง แค่ไม่เดินก็โดนด่า แค่ไม่เดิน ใกล้ๆ แค่ไม่เดิน ก็ นำหน้าก็เป็นอันดี ใช่เม็ดนำไงพี่เนยเม็ดนำแทง เมจนำแทงเมจนำแทง เม็ดนำแทง เมจนำแทงจะเป็นยังไงครับไหม 2 ตาเมื่อกี้เม็ดนำแทงไงของนี้แทงกูไม่ สมมติถ้า เข้ เมจนำแทงแบบกรณีแบบชีวิตจริงฮะที่เล่นกันจริงๆฮะจะเป็นยังไงฮะ เออ คำด่านี่เต็ม บางคนนะ จะปล่อยออกมาเป็นราม จะมาเป็นเรามึงออกมาทำไมเออ ประมาณนี้ แหลมจังเอ๊ะ เดินแหลม เดินอย่าง เดินแหลม เดินไรของมึงประมาณนี้ โปรแกรม ลองเล่นดูพิษในน้องเมดอันน่ารัก เมจอย่านำหน้าแค่นั้นก็พอ ใช่แต่นี่ยังนักบอลไง ได้แหละ ไม่มีใครด่าหรอก แค่เด็ก ก็แค่เด็กใหม่เล่น ไม่รู้ว่ามันมีใครเริ่มใหม่เหมือนเราบ้างมาไง ผมเริ่มมา2-3 ID อ่ะ เรียบร้อย เริ่มแล้วกันล้างอ่ะคือผมก็มี ID หลักนะ แต่โดนแฮกแต่ผมจำอะไรไม่ได้ไงเลยเริ่มใหม่ ควรรักษาไอดีของตัวเองให้ดีนะฮะ โอ ผ เค มโดนสร้างละคร เราไม่ควรทำอะไรต่อใช่ไหม พี่นายควรพี่นายพี่นายดูฮีโร่ไปก่อนอ้าว นิดนึงนะ ต้องกดไป มัน ก่ ยั อน งไม่จบ เปิด Challenger Skill Challenger Skill นี่แหละ Challenger Skill เพื่อสนับสนุนฮีโร่ Execute คือเวลาเลือดมันน้อยแบบ 16% เนี่ยฝั่งตรงข้ามอ่ะแล้วก็กดแม่งหมดเลย แล้วมันก็จะตาย อืม คล้ายๆแบบเหมือนแบบแท้งแบบกรอบเป็นล้านอ่ะเลือดเป็นล้านอ่ะแต่เลือดมันแบบจะหมดแล้วอ่ะแล้วก็มิดหลอดเนี่ยกดแม่งเลยตาย ต้องก็คือฝ่ายเล่าตรงข้ามจำนวน 16%จากพลังชีวิตของ ใช่คือถ้าเลือดฝั่งตรงข้ามมัน 16% กดไปเลย ก็ 100% นะฮะ ตายแบบ 100%ยกเว้นมันมีเคียวอ่ะ อุ๊ย เคียวคืออมตะ1 วิ มันก็คือตัวไหนวะ ไม่ใช่ คุณครูสั่งให้เขียน เสียงความเรื่องแรกฉัน บอกให้ส่งให้ทัน วันนี้ ก็จะ น่าจัง อะไรเนี่ย ทำไม่นุ่มเมมตอนนั้นคือแครี่ Let me take the shot. อะไรวะน่ะเงียน ปลดล็อก I นี่นะ always find my mark. อู้ FC
FC พี่นายนะคะ ค่าความส ติด นุ ตาก กระดิ่ง ก่อนลาแล้วก่อนซับสไครป์เป็นกำลังใจหรอมาก กระดิ่งดึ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 ง นี่คือการเริ่มต้นที่แท้จริงนะฮะ กระดิ่งดิ้งดอง แล้วคิดว่าตอนเล่นจะต้องเล่นคนเดียวไม่ใช่เล่นหมายถึงไม่ใช่เล่นคนเดียวแบบ ต้องเปิดไลฟ์สตรีมอันใดอันหนึ่งอะ เพราะเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่ากราฟิกมันชวนกระตุก มันทำกระตุกมากเลยอ่ะ อยากลองไลฟ์ดู แต่ที่เมือง ไลฟ์ก่อนนะ แคมป์ฝึก อ๋อมาฝึกสอนฝึกระดับสูงมีอีกเหรอ ดูน่าจะไม่จบ แต่มีเท่านี้เนาะ นี่คือการเริ่มต้น เอาล่ะ เราจะต้องฝึกทัก อุ๊ย ษะมาทดสอบ เอาล่ะ แม่นยำกันดูลากไอคอนสกิลไปที่เป้าหมายจาก ลากไอคอนสกิล สกิลทำงาน อืมโอ้มันถ้าเป็นแบบทันทีทันใดอ่ะมันก็ยากอยู่นะ ไฟติ้ง คุณสามารถยกเลิกการใช้สกิลได้ด้วยการลากไปที่เครื่องหมาย X ลองคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูดูในขณะโจมตี โอ้ย ถ้าศัตรูมีจำนวนมากกว่า คุณสามารถใช้ประโยชน์จากป้อมให้ช่วยเหลือคุณได้ ปล่อยหลังเข้าป้อม ไม่ได้ค่ะ I'm more than a match for you. First blood. Double kill. น้ำมังคิว อืม วิกตอรี อ้าว ได้ ยังขึ้น ลอง มา ไลฟ์นี่ไปหน่อย อะ โอ้ ไร โห อะ ความแลบ โอ้โห อ่านในเรื่องด้วยเหรอ ช่างมันก่อนแล้วกัน หนูขี้เกียจมาก เนื้อเรื่องอ่านแล้วอ้วกแตกมาก ดูจอแยกไงวะ เปิดแล้วกัน วันไหนอยากอ่านนิยายก็มาอ่านในเรื่องเลยอ่ะ ไม่ใช่อืมฮึ ไม่เป็นไรลองไลฟ์ของตัวเองมัน โอ้โหอืมดีเลย์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ล็อกอินดูเขาให้เลือกแต่ละอัน ไปดูให้มัน Toes. Greet each day with a smile. เราเองไปเรื่อยๆพี่นายจะได้เวร่าจะเป็นเมด อืม ทาร่าจะเป็นไฟแทงค์สามารถเอาเลนได้ แต่เวลมันปันที่30 แล้วขึ้นมาว่าไว แต่มันได้ น่าจะไปนะ หืม โอ้โห เที่ยงคืน โอเค พี่นายก็ยังเล่นแวนเหรอ ก็นั่นสิทำไมพี่มันยังไม่นั้นสักที พี่นายยังไม่วับ ก่อนพี่นายต้องมุกก่อนนะ ฮะ พี่นายต้อง พี่นายลองดูฮีโร่อะ โอเค ว่าพี่นายชอบตัวไหนเดี๋ยวผมบอกให้แบบกดตัวไหนก็ได้ที่พี่นายชอบ เลือกภรรยาในชีวิต ชีวิต เลือกภรรยา ชีวิตคงจะล่มจมหน้าดูนะ นะ ดูท่านะ ถ้าผู้หญิงสวยสุดก็ หาเนื้อคู่ออนไลน์ หาในกลัวอะไร เดี๋ยวมันเป็นเมียหมอทอดอะก็ต้องเลือกเท
ยื้อ เลือกคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวเทลตก เดี๋ยวต้องดูก่อน นารูโฮโด มันเป็นรักกันยังไง อืม ไม่เริ่มกัน ประเด็นคือมันอยู่ตรงนี้ อยากเล่นตัวนี้เหรอ เดี๋ยวประเด็นคือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ มันต้องซื้อ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เก็บเงินไปเรื่อยๆอะ มันต้องเล่นทุกวันอ่ะดิ ใช่เรื่องคนเดียวทุกวันธรรมดาก็ได้เล่นกับคนที่เป็นแรงบอลด้วยกันมันจะง่ายแหละแต่ถ้าเล่นกับผมอะเล่นคอนนะ สมัครไอดีใหม่ ใช่ผมมีไอดีใหม่แล้วไง อ๋อเหรอ ซึ่งล้างละ ทุกสิ่งอย่างจะพังพินาศลงเมื่อได้เจอกับสิ่งที่นะ ว้าว โอ้โห แต่มันไม่นั้นเดี๋ยวต้องดูกัน แล้วโลมในที่นี่คืออะไรอ่ะ เห็นเรียกโลมแต่ไม่มีในรายการเนี้ย ลงคือแท้ง ฮะ แต่แท้งลงคือแท้งแหละ เหรอ แต่แท้งบางตัวจะเป็นออฟเลนเช่นทาร่าอย่างงี้มาหลอกอย่างงี้ ไอ้นี่ก็น่ารักนะไอ้ ไอ้ชิ ไอ้เตี้ย อันนี้คือซัพพอร์ตอย่างแท้โลมแต่มันยืนไม่ได้นะ นี่เหรอ แต่มัน อันนั้นซิป โล ซิปเป็นตัวเมตาที่มันอมเพื่อนแล้วอมคิวได้ อมหมดอะอะไร นั่นคือปรับแต่ง อะไร อันเล่น อืมพี่ควรจะเริ่มยังไงดี เมตาเหรอ เมตาอย่างนั้นเลย ไม่ใช่สิ โอ้โห ก็คงต้องเมดแหละมั้ง ไม่ได้เล่นเมดอย่างนั้นสินะ ก็คงต้องเมดแหละ แล้วก็ดูว่าจะเล่นตัวไหนนั่นแหละ อยากเล่นตัว มีบางตัวที่มันเหลี่ยม การลงทุนต้องมีความเสี่ยงพี่ การลดมีความเสี่ยง อ่ะ เสี่ยง เสี่ยง เนี่ย เสี่ยงแล้ว เอาตัวนี้ น้องน่ารัก นั่นแหละ พี่ต้องมีตำแหน่งรองเนี่ยนะเผื่อมีคนแย่งตำแหน่งพี่นายไป อ้าย มันก็โดนแย่งไป4 ตำแหน่งอะแล้วก็นิ่งไปเลย เราก็จะนิ่งแล้วก็ ขอโชคดีนะ เล่นตัวที่พี่นายอยากเล่นอ่ะแล้วก็ตามเลนเลย คือที่อยากเล่นคือมันมีแท้ง อือฮึ ดับ แทงกับเมียสินะ กินดีนะ ใช่ น่ารักเกิน เดี๋ยวหนึ่ง อืมจะเล่นตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งหลักอ่ะ นี่แหละที่น่ากลัว ถ้า ล พี่ อง เล่น เมดไว้ก่อน ถ้ามัน ถ้าเล่น แย่งกันก็เล่นแครี่ ถ้าเล่นคนเดียวก็เมดก็ได้ อืม แต่ถ้าเล่นหลายคนก็เอาลงไปแบบบอกเพื่อนว่ามันมีใครอยู่ตรงไหนมั่ง การเนี่ยพี่คือถึงพี่จะเป็นคนที่สังเกตจริงๆแต่พี่แบบพอดูจริงๆอ่ะเป็นถ้าเป็นแบบเรียลไทม์แบบวิต่อวิอ่ะมันจะมันจะแดก ไปยอง ทีมงานแดกอ่ะ ส่วนพี่นายเอาเมดตัวนี้สินะ อืม โอเคแต่แทงอ่ะ แทง อยากว่าเดี๋ยวจะรออีกสักวัน คือที่พี่ตอนนี้เอาที่พี่เคยชินเนี่ยคือเนี่ยที่พี่นั้นแต่มันยังไม่ได้ เนี่ย อันนั้นออฟเลนนะ ใช่เหรอ ใช่ โป๊ะแตก ตัวนั้นก็ได้ฟรีนี่มาทาร่าเนี่ย อืมใช่ มันจะมีบางตัวที่มันไม่ใช่แท้งเลย หึ มันจะมีบางตัวที่มันไม่ใช่แท้งอ่ะ แต่มันอยู่ในโหมดแท้ง
แทงค์เหรอ หมุนติ้ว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 เข้า ไฟเตอร์ กับแอสซัสซินมันต้องแบบ แอสซัสซินมันตัวบานแต่มันดาเมจแรงมากตาม แต่มันต้อง ส่วน นั ไฟ ด เต ดี อ ๆ ร์ ใช่ไหม บาง ล่ะ ตัวมันก็ต้องแคบใช่ แต่ไฟเตอร์เนี่ย ไฟเบอร์ ไฟเตอร์ ไฟเตอร์ ไฟเตอร์เนี่ย มันกึ่งใช่ไหม บางตัวมันกึ่ง ไหนขอลองดูสิ กูมันก็ไม่ค่อยกึ่งนะ บางตัวมันกึ่งบางตัวไม่กึ่ง อันนั้นคือไฟที่มันอึดนิดนึง เพราะพาสซีฟเมื่อเลือดน้อย มันจะอึดขึ้น แต่ทุกคนก็เอาเป็นดาเมจหมดเลย อืม ตอนนั้นก็ยิ่งฆ่าหรือแอสซิดได้เยอะเท่าไหร่อันตีจะแรงขึ้นเท่านั้น ซึ่งไม่น่าจะเหมาะกับพี่สักเท่าไหร่ กดรัวๆแบบเนี้ยมันก็นะ อีเทนก็ได้นะตัวดันอะ อะไรนะ แต่ดันเข้าป้อมตัวเองอะ แอสซัสซินข้ามไปเลยค่ะแม่แอสซัสซินไม่ต้องคุย แครี่เหรอไม่เห็นนั้น ลองเล่นแครี่ตัวอื่นกัน เดี๋ยวนี้เมตาแครี่ก็เข้าอยู่นะ อืม ซีซันแครี่ตอนนั้น ซัพพอร์ตเราไม่เคยเหลวแหลเลย อลิสจังน่ารัก อันนี้เข้าเมตาแล้วนะ หืม อลิสจังคือที่สุ อัน ด นี้คือเข้าแบบเข้าหนักเลยอะ นี่เหรอ แล้วก็ช้างก็ลงมา ชอบเล่นนะหรือถ้าเป็นล มัน ง เป็นซัพพอร์ตแต่มันไม่ใช่แทงค์นะ อืม แต่มันก็ล้มได้แหละ เราควรจะทำ เอาไว้ แบบ โซน นี่เราควรจะทำแบบนี้ เดี๋ยวใจเย็น สปอนเซอร์บาย Google Play ไงล่ะ อุ้ยเห็นเหรอ อุ้ยเห็นเหรอ เห็นเหรอ อืม ๆใจเย็นๆ แปลก หัวเย็นนะ อุ้ยเห็นเหรอที่นี่มันมีมชัดๆเลยอืมถ้ายังไม่เห็นชัดเจนนะรออีกรอบหนึ่ง ชอบใจ โอเค ลองเล่น3-3ดูก่อนปะล่ะ แล้วก็ละแบบเป็นมา เนาะ 3-3เหรอได้มา พี่นายชอบเล่น3-3 เออไม่ดี ไม่มีอะไรอ้าวไม่ดูเลเวล30กันทั้งหมดเลยเนี่ยอืมใช่ไอดีนี้ที่จริงอ่ะ ซิลก็มีนะ ยี่พ่อกูนี่แหละ ไม่ต้องสื่อสาวเลย อันนั้นคือเติม อืม อียเกลียด คล้ายฟรีไฟแหละมันคือการเติมใช่ไหมล่ะ มันคือการเติมนะฮะโอเค ควรไปไหนนะ3-3เหรอ มีเปล่า ถ้า3-3ตอนเนี้ยก็จะมีคนที่ไม่ใช่บอท อืม ที่เสี่ยงอยู่นะ เสียงโนดา ไอ้ข้างในก็ไม่รู้นี่นะ ฮะ ข้างในไม่ยังไม่มีรู้เลย เออเนาะ อืม มันอยู่อีกไอดีนึง ต้องเข้าห้าอีกตาหนึ่ง ข้อ5อีกตาหนึ่งเหรอ มันยังไม่มีผลลัพธ์ฟังก์ชันรูนแต่มันให้รูเรื่อง2มาแล้วอะ What the fuck มันคืออะไร มันคือตรรกะอะไรของเกมนี้ ให้มาเปิดยังไงล่ะ อีสัตว์ ลองเล่น5-5ตอนนึง 5-5 2จะเป็นยังไงวะเนี่ย ต้องค่า20แน่นอน อืมค่า2ตาย10 อ๋อ ไม่ใช่อ่ะ ก็จัง น่าจะเป็น0-10 ค่า2ช่วย10ไง อ๋อ ได้0 อ๋อน่าจะเป็น
นักบิน010 ช่วยอย่างเดียวไว้อุ้ยอย่างน้อยก็ไม่ตายอะ คลิกซี่เหรอลองดูคลิกซี่ก็ได้เนาะ เนาะ โอเค เราจะเริ่มคือพี่ให้พี่ไปคนเดียวก่อนใช่ไหม ใช่ โอเค สนใจให้ผมไปอะ ถ้าเอาดีนั้นมาเละแน่งั้นกดเลยนะ กดเลย ลองเลย อี กดเลยจะไม่โดนสิ เล่นมี อี เหมือนการแบบการทำอะไรใหม่ๆอ่ะไป Open World ดิพี่ เอาเหรอ ว่าเสียง อะไรนะ จะคงต้อง Open World เลย คืออะไรอ่ะ เปิดโลก จะพูดจะพูด เปิดโลก อ๋ออึ๊อึ๊อึ๊กึก คิซิกิจังน้องหัวชมพูเย้มี สกิลต้องใช้สกิลอะไรนะ ต้องกด สกิลวิ่งเนี่ยแหละ โอ้โห จะเปลี่ยนทำไม ก็ได้เปลี่ยนเป็นสกิลวิ่ง เหมือนเดิ เอ ม อ เอาไว้แก๊งไม่ก็เอาไว้หนี อืม ตามสบาย น่าจะเสร็จแล้วเนาะอืม เลยตั้ง เอานะฮะ น่าจะบอดหรือเปล่าเนี่ย ดูท่า ใช่ อืม โอ้โห ดูท่าแล้วมัน พี่นายต้องไปเลนกลาง ไปด่างนี่ฮาเลยนะ Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 ใช้สกิลไหนก่อนเนี่ย อัพสกิลหนึ่งก่อน เป็นการเคลียร์ครีป พี่นายต้องรอตรงนี้ก่อน ลองนี้ใช่ไหม ใช่ แน่ ถ้าแรงสูงๆเขาจะไปรอบดับพี่นายไปเลย ๆไปเลยใช่ไหม แล้วก็ตีใช้สกิลหนึ่ง เฮ้ยทำไมไม่ติดวะ พี่นายคอยตีคีปแบบไกลๆอ่ะ สุดขอบวงอ่ะ ทำไมไม่กดสุดขอบวง และพี่นายใช้สกิลสองสตันมัน ต้อง อ้าวโอเคคีป สุดท้ายเลย Enemy has been defeated. ตีคีปเลยพี่ พี่อยากกระตุก กดผิดอีกแล้ว ใช้แค่สกิลเดียวก่อนนะอันนี้ตีธรรมดาก็ได้แล้วก็วิ่งไปล่าง วิ่งไปล่าง ใช่อ้อมอย่างนั้นได้ นี่เหรอ ไม่อย่าอ้อมไกลเฮ้เดินตรง ตรงไปเลยเหรอ ตรงเลยนั่นแหละ เดินอย่างนั้นนะแค่มิดต้องเดินอย่างนั้นนะแล้วก็ไปช่วยเพื่อนสองก่อนแล้วหนึ่งเอ้ยเก็บกดได้นาน เฮ้ยนิดเดียว อันนี้ก็เคลียร์คลิป เคลียร์ เค ค ลี ลิ ย ป ร์คลิปให้เขาหนึ่งเลยก็ได้นะอ้าว คิวหนึ่งก็ได้ โอเค พี่ไปไหนต่อ ใช่วิ่งบนเลย บนไปเลยเนาะ ไปช่วยจีน่า An ally has been defeated. ช่วยน้องหน่อย น้องจะ เคลียร์ ตาย คลิปให้เขาฆ่ามัน ฆ่ามัน ไม่ได้ค่ะ Defeated. เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ได้ไปล่างเหมือนเดิม ล่างเหมือนเดิ ก ม ดวิ่งเลยก็ได้นะ Ally has been Sprint เหรอ defeated. ใช่ หนังเขาใกล้ตัวแม่งก็กดหนึ่งไปเลย กดพี่นายต้องจำคอมโบนะ2-1 Enemy has been defeated. 2ก่อนแล้วหนึ่งไม่ต้องเล่นก็ได้มันติดแล้ว อ้าวเหรอ มันเล็งให้อยู่โห ตีแอซิดโคตรเจ๊กล้า หนึ่ง ใจกล้าหน้าด้านมากเลย หนึ่ง เฮ้ยอย่า กด อันตีไปหามันอันตีมา เข้าไปหามันเลย วิ่งไปหา แม่งเลยวิ่งไปหาเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเลยมาหมดว่า หนีวิ่งเข้าไปหา
ด้านบนต่อไหมเฮ้ยเค เกียร์ล่างให้เขาเลย อืม เคคิดเขาแย่ง หนึ่งอะไรก็ได้นะ ต้องแน่ใจด้วยว่ามันไม่มีฝั่งตรงข้ามมาอยู่ใกล้ ก็คือเราก็จะได้ออกไปต่อ An ally has been defeated. กลางโดนหลอยอ่ะ เหรอ ๆใช่ไปกลางนะ เอ้ยตรงกลางอะ ใช่ไปต้องเป็นตรงกลาง กดก่อน เออสอนแล้ว หนีสองแล้วหนี สอง เฮ้ยได้นะ ได้ ได้นะได้นะ ได้ อั นะ นติใส่เหรออันติ สู้ ใส่ ได้สู้ได้ อันติใส่ ทันทีเลย เออ เอ้ยสวยงามหนึ่งเอ้ยเจ้าชมเธอ ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอ้ยหนึ่ง เอาเลือดก่อนไหมเลือด เลื่อน หนึ่ง เอาสกิลหนึ่ง เอ้ย หนึ่งกดสอง มาหนึ่งกดสองไปไหนต่อ ก็อยู่ล่างเหมือนเดิม อุ้ยแต่ยากเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งเคลียร์อะไรก็ได้พี่เคลียร์คนด้วยแหละเคลียร์คนได้เลยเคลียร์คนได้เลยพี่นายกลับบ้าน กลับ พี่นาย บ้าน คนกลับบ้านนะ โอเคกลับบ้านอ๋อรีค อยู่ในพุ่มก่อนละวาร์ปนะ ชอบวับโจแจ้ง Your team พี่นายลองกดไปที่กดค้างที่แมปอะนั่นแหละไม่เสียกลางแล้วนี่พี่นายก็ล่างเลย ข้างล่าง กดสปินไปล่างเลยก็ได้นะนั่นแหละวิ่งไปหามันฆ่ามัน โยนเจอกู คนอื่นเขาไปตีกลางให้แล้ว อุ้ย 2-1-3 เข้าไป เอ้ยหนึ่ง ดึงใส่มันมึงจะทำไมมึงจะทำไม โอ้พี่นายเล่นแอสซินด้วย ฮะ เรื่องแบบนี้มันหวาดเสียวอ่ะ โอ้แต่ถ้าเป็นคนแต่ถ้าเล่นกับคนจริงๆพี่คงไม่รอดอยู่แล้ว ป้าถ้าพี่นายเล่นเฟอร์เรนนะ เดี๋ยวนะ ล หลับมงดาว ำเก็บดอกให้ได้ แต่นั่นไหนได้ดง ลำวงดาวได้โดดีดงสาวโถ่เอ้ยกดที่ อันตีใส่แม่งเลย ไว้ก่อนอันตีใส่ก่อน ผมคิดว่าพี่นายน่าจะเหมาะกับแครี่นะ ฮะ เพราะพี่นายตีแค่ตีธรรมดาบ่อย ใช่พี่ ตี กด ธร ต ร ร ม งก ดา ลาง บ่อยนะ คือเพราะพี่กดมือไม่รู้พี่ทำอะไรพี่กดกลางไว้ก่อน กดเนี้ย นั่นแหละพี่นายน่าจะเล่นแครี่แหละ เอ๊ะ กดหนึ่งมัน อุ๊ย อุ้ยมันตัน อย่าไปหยองเอ้ยโดดมันควรจะอยู่ไกลๆมากกว่านะรัดไม่ได้รัดไม่ได้ พี่นายเหมาะกับแครี่จริงตอนใช้สกิลได้มั่วมาก ต้องเน้นตัน ใส่เรื่องไรไปเลย ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึง ให้มองกับ ป้อมจะแตกไหมเนี่ย จะแตกไปเนี่ย ป้อมไหนพี่ แตกสักทีเถอะ กดตีป้อม หมอแครี่จริงนะ An enemy has been defeated. อย่าไปหยองทำมันเลย เข้าไปเลยอันตีใส่แม่งไปเลย ตอนนี้พี่นายแรงแล้วเว้ย หืม พี่นายแรงแล้วพี่นายสามารถฆ่าทุกคนได้ กดปุ่มป้อมก็ได้นะพี่นาย ด้วยความเชี่ย Your team has destroyed a นั่น tower. แหละใส่คิ้วเลยพี่ ตอนนี้พี่นายแรงแล้วแล้วบานาก็ดิงเยอะแล้ว แต่พี่ไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงไงพี่ไม่เคยกิน คือตอนนี้คือแค่โอมมาข้ามสิ ไว้แล้วใส่แม่งเลยเข้ามาดิครับ อย่าไปกลัว โอ้ สอง พี่นายสั่นพี่นายเล่นแบบสั่นอะ สั่นจริง อย่าไปกลัว เอ้ยตายแล้ว
ทริปเปิลคิวเนี่ย สกิล2มันก็ได้แล้วเมื่อกี้ ปอมปอมปอม พี่นาย ปอมปอม อืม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  ยังไงเหรอ อืม บอกได้บอก พี่ เล นาย ย ไม่ค่อยใช้สกิล อืมส่วนหนูนั้นใช้สกิลจนมานาหมดอะ ส่วนพี่นายเล็งด้วยแหละ อันติใส่แม่งเลย ผมว่าพี่นายเหมาะกับสตรีม สลิป ทำไมชื่อมันคุ้นๆจังเลย ใช่เล็งพอพี่นายคือพี่นายเล็งสกิลได้เจ่อจงมากก็เล่นสตรีมได้ดี ใช่เพราะว่าพี่นายชอบเล็งหนึ่ง กับตัวลาววิวที่ ชอบ ป็น เล็ง ตัวใม่ หนึ่ง อยู่ ซึ่งไม่รู้กูจะเล็งทำไมใช่ไหม ซึ่งหนูอะไม่เล็งเลย1 กับ 2อะหนูกดไปเลยอะ ไม่ก็โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์น่าจะมันจุดโจ๊กเกอร์มันใช้สกิลได้ไหมเออ โอ้ยกูจะตายมัน เอ้ยฆ่าแม่งฆ่าแม่งตายตายตาย เหมาะกับสปินอีกจ้ะ เป็นกูอันตี ชอบ แล้ว พุ่มละวาร์ปกับเลยพี่ วาร์ปอย่างไวจ้า พี่นายเหมาะกับการสปินดีโอเค มันมีให้ใช้อยู่แค่เนี้ยพี่ทำไงนะ Destroyed a tower. พี่ควรไปเล่นไหนต่อ Ultimate. เป็นกลางไปแก๊งกับเพื่อนเลย โอเค เพื่อนได้จบไว ควรจะจบได้แล้ว ๆแต่ไม่ไหวแล้วจะนายเสียฆ่ามัน An enemy has been เอาไปเลย อืมอืม ดีนะเพื่อนไม่รัด อุ้ย อืม 2 ว่าว เห็นนะ ว่าพี่นายเอลสู ฮะ สไนเปอร์อะ พี่นายต้องอยู่ในพุ่มมาข้างกำแพงอะนะ ยืน เชื่อ ต่อ พี่นายต้องแบบเล็งแบบโกดแบบ Your team has destroyed อย่างงี้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เยอะจังซ้อมใส่แม่งซ้อมตัดกวนตีน เริ่มช่ำชองช่ำชองชอนแล้วชื่อชอชองช่ำชาย เฮ้ยพี่ผมเอ๊ะ แหลม อุ้ยอุ้ย ถ้าเป็นแรงสูงก็แหลมแล้ว แหลม แหลมแหลมแน่นอน โดนแหลมแน่นอน อันตีใส่แม่ง ป้าเห็นในแมปปะเห็นเจนปะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ your team has destroyed Feedback a off. tower. ที่มาแล้วนิ่งไปเลย ทำไมน้องเป็นอย่างนั้นนะช่วย น้องมันส่วนซีด มันเป็นอะไรอ่ะ นั่น Tower has been ไม่เป็นไรค่าก่อน อันตีอัดได้ไหม อุ้ย น้องหนีสองใส่แล้วหนีสองใส่แล้วหนีโอ๊ยสองไม่โดนอ่ะ ไม่เง อันตี ย อันตี อันตีนี้ อ๋อ อ้าว โดนละ คลิปดี จอนจบ พี่นายหมอแครี่จริงๆเป็นตัวแสดง เดินโคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวสิ พี่เดินไม่เป็นด้วยซ้ำไป ไงล่ะคะ โอ้ยโอ้ยมันจะพังไหมเนี่ย ก็เอาไว้เผื่อเล่นเผื่อโดนแย่งเล่น อ๋อคลิกซี่คือเก็บไว้ก่อน ใช่คือพี่นายได้ฟรีอยู่แล้วพี่ ฮะ อันนั้นคือสกิล challenger สำหรับจังเกิลโดยเฉพาะ อืม งั้นพี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน บอกได้ว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ฟาร์ม อย่าไป เอา เกิด ไว้ มัน เทรนนิ่งตอนที่นายช่ำชองอะไรเงี้ย มันต้องเริ่มจากศูนย์จริงๆอ่ะ คุณชอบอาวินหรือไม่ เอาไว้ก่อน กูกดกาบาตตลอดเลย เอาไว้ก่อน มันก็จะปลดล็อกพลังแฝงพี่คล้ายๆ LL แหละ แต่กูไม่รู้ พี่นายลองกดไปที่จัดเตรียม จะเตรียม อ๋อ นี่ แล้วกดไปที่พลังแฝง โอ้โห อีเหี้ย มันจะเป็นอย่างนี้นะใช่ไหมใช่ อ่ะว่ามา อืม
าจิกซี่พี่นายเห็นไอไอซาวละอธิบายไงดีวะ ไอ้ทองเหรอ นั่นแหละมันกดอย่างนั้นได้สินะพี่ลองกดที่ผลึกอันบนอะสีเหลืองอันบนอะมันจะมีสี่พลัง อัน สีเขียวมันสำหรับแทงค์สีเหลืองสำหรับแครี่กับเมจสีแดงสำหรับไฟเตอร์ สีฟ้าสำหรับพวกสมดุลนี้ เอานี้ไม่ใช่ละ พี่ลองกดสี สี พี่ลอง อะไร กดสีเขียวก่อนจะบอก บน ต้องกดไปที่ใช้งาน โอ้โห มันจะมีสามอันนี้พี่นายอันแรกคือป้อม มันเอาไว้สำหรับแทงป้อมโดยเฉพาะ อันที่สองคือสำหรับคนที่ดักพุ่ม ซึ่งไม่มีใครใช้ อันที่สามสำหรับคนที่วิ่งไปแก๊งเนี้ย มันจะวิ่งในน้ำเร็วขึ้น อืม พี่ลองกดอันไหนก็ได้ ก็ไหนก็ได้ อืม ว่าผมกดอันไหนก็ได้แหละ นี้แล้วกัน อันที่สองอ่ะ มันจะเป็นอันแรกอ่ะ มันเป็นพลังชีวิต ซึ่งเวลาตีคีย์เนี้ย มันจะเพิ่มทีละ1 สแต็กมันจะบวก HP สแต็กมันเต็ม100 ก็จะได้1,000ไม่ใช่1,000 ตีคลิปแล้ว EP จะ 1,800หรือเปล่าเจ้าแม่ง เพิ่มแหละ อันที่สองคือฟื้นฟู มันจะฟื้นฟูเลือด เพิ่มขึ้น นั่นแหละ ฟื้นฟู จะทำให้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นพี่นายกดไหนก็ได้อะผมไม่ให้พี่นายใช้คิกซี่สายแทง กดไหน แน่ ก็ได้ นอน ฮะ อะไรนะ อันที่สามมันจะเป็นขั้นสูงสุดของพลังแฝงสีเขียว อันแรกคือ Butterfly เวลาพี่นายไม่ได้ทำอะไร มันจะมีออร่าบนมือ เวลาตีศัตรูเนี้ย มันจะสโลว์เหมาะกับอลิส อันที่สองอ่ะ เวลาวินัยโดนตีครบ20 ครั้ง มันจะระเบิดเวลา อ่า เปิดเวลา มันจะล้างสถานะทั้งหมด พร้อมกับระเบิดให้มันเจ็บไงแล้วเลือดก็จะเด้งคืน ส่วนอันที่สามอ่ะสำหรับคนที่เล่นสายสถานะเงี้ย มันจะเผาไหม้ฝั่งตรงข้ามเมื่อใช้สกิลสตันหรือสโลว์เผาไหม้คือแบบดาเมจเวทรอบหน้ารอบๆอ่ะ อืม ส่วนข้างล่างมันใช้ได้แค่2 อัน นั่นแหละ พี่นายลองกดที่พลังสีเขียวอันแรกอ่ะ แล้วก็นี้เหรอ ด้านบนน้ำมัน อืม ด้านล่างค่อย อันแรกเลยอะอันที่สองอ่ะ เนี่ย สีเหลืองอ่ะ โอเคบึ้ง อันแรกอ่ะมันจะลดคูลดาวน์อันติ 10% อันที่สองคือฟื้นฟูมานาเวลาโดนฮีโร่ อันที่สามคือจะเพิ่มดาเมจ แต่มันทำให้เราเจ็บมากขึ้น ฮะ แครี่ เพิ่ม 2% ดาเมจแต่เราก็เจ็บ ไฟเตอร์ มากขึ้ 1% นหมืกัอ๋อ อืมของพี่นายอ่ะกิกซี่ควรเอาฟื้นฟู MP ไปกดไปเลย ตอนนี้ อันกลางอะอันที่สองคือเกาะเวทเพิ่มขึ้น ส่วนข้างล่างก็คือเพิ่มคีย์มากขึ้นจากไอเทม กับเพิ่มดาเมจเวท เพิ่มเปอร์เซ็นต์ดาเมจเวท นั่นแหละ พี่นายควรเอาอันที่สองนะเพราะมันจะเจาะเกาะให้มันเจ็บ จึ๊บ อันที่สามอ่ะ อันแรกคือเกาะ เมื่อเวลาพี่นายโดน ความเสียหายเกิน 30%พี่นายจะได้โล่นิดนึง ได้โล จะ ด้ ได้ วย เวทแวมไพร์ดูดเลือดแรงขึ้นช่วยใช้สกิลนี้ สกิล 2คือโป๊กดาเมจคือมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บมากขึ้น เหมือนคูณ 2อ่ะได้แค่ครั้งเดียว ครั้งแรกอ่ะ เดี๋ยวมันก็รี อันที่สามก็คือมินเนี่ยนยังไงล่ะเวลาตีครบ3 ครั้งใส่ฮีโร่เงี้ย มันจะมีเด็กกระโปรงเนี่ยมาช่วยตี อ่า ซึ่งไม่มีใครเล่นนั่นแหละ พี่นายเอาอันที่สองอันกลางอะ ส่วนข้างล่างเนี่ย มันได้แค่2 อันด้วย
จากพลังแฝงอีกอันหนึ่งพี่นันอืมพี่นายชอบสีอะไรอะแดงกับฟ้า เดินกับฟ้า ชอบสีฟ้ามากกว่า สีฟ้าเป็นสายสมดุลต้องกดที่สีฟ้าอีกพี่ อืม มันมีถามสกิลใช่ไหมอันแรกคือลดคูลดาวน์ชาเลนเจอร์ของสปินเงี้ยสปินเอคิวเงี้ยอันที่สองคือเคียวซึ่งมันโดนเนิร์ฟไปแล้ว เมื่อเข้าสู่เวลา3 นาทีมันจะได้บัฟเคียว3 นาที จะป้องกันตายได้1 ครั้ง ส่วนอันล่างคือป้องกันตายได้เหมือนกัน แต่จะแข็งตลอด จะแข็ง1 วิอ่ะ โอ้โหพี่ได้หนึ่งวิ ก็ตายถึงขนาดนั้น ถ้าออกไม่ได้ ถ้าออก ไม่ จาก คือถ้าสกิลครบอาจจะหนีได้นะ อะไร ห นะ นูอะใช้แข็งใช่จริง อืม นานๆทีจะใช้เหี้ยโดน ใน ลุม ตอนไฟล์สำคัญเงี้ยเชียวโดนเนิร์ฟแล้วนะไม่มีใครเล่นแล้วการตายได้แค่ 0.5 วิอ่อนละ อืม นี่แล้วกัน โอเค คืออันที่สองมันสามารถเลิกบัฟอันไหนก็ได้ ก็เลิกสีฟ้าไปเพราะสีฟ้ามันดีสุดแล้วตอนเนี้ยมันมีแค่2 สกิล อันแรกคือมันเพิ่มพลังเวทกับกายภาพเมื่อได้คิวกับแอซซิดนั่นแหละ อันที่สองคือปกติคีบอะถ้าคีบใกล้ตายปุ๊บมันจะตายเลย ดีคลิป อืม คือ ฉะนั้นกดบันทึก นั่นแหละสุดยอด โอ นะ เค มัน เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ โอเค สวัสดีค่ะ แต่สีแดงที่ไม่พูดอะสีแดงกับสีฟ้าแอนตี้อะ อืม แล้วตัวอื่นนะพี่ อืม ที่มีอยู่แล้วนะตอนนี้ เอาแวนก็ได้นะ อันจะเป็นแบบนี้แหละ แต่อันแรกอ่ะ มันที่ต้องกดที่อันแรกดิไอ้ขั้น1อ่ะ มันจะเป็นเพิ่มดาเมจไง คือตีครั้งแรกมันจะเพิ่มดาเมจแค่ครั้งเดียว อันที่สองคือ ถ้าใช้สกิลที่มันขึ้นที่อ่ะ มันจะเพิ่มดาเมจ ส่วนอันที่สามอ่ะ เวลาคิวหรือแอสซิสอ่ะ มันจะเพิ่มเลือด อืม นั่นแหละข้างในก็เลือกอันแรก โอเค อันที่สองอ่ะ มันเพิ่มดาเมจ อันแรกอ่ะ มันต้านสถานะเพิ่มขึ้น10%การอันที่สองอ่ะ มันเพิ่มดาเมจ ก็เลือกดาเมจไปส่วนอันที่สามอ่ะ คืออันแรกมันจะเป็นเวลากดอันติอ่ะ มันจะลดคูลดาวน์ทุกสกิล20%นี้ แล้วก็อึดมากขึ้น ส่วนอันที่สองอ่ะ คือตี3 ครั้งมันจะระเบิด อันที่สามอ่ะ จะตี10 ครั้ง เพิ่มเลือดจะเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่มเจาะเกราะซึ่งไม่เหมาะกับแครี่มาก ไม่บอกใช่ไหม ใช่คือเอาอันกลางนั่นแหละ อืม ให้ผมพูดสกิลสีฟ้าปะ สีฟ้า ขั้น เหรอ สามอ่ะ สีฟ้าเหรอ ใช่ อืม แต่เนี่ยมันขั้นรองไงมันดูขั้น3ไม่ได้ อืมไว้ต้องค่อยนั้น ไว้เดี๋ยวไว้คราวหลัง อืม ตอน เดี๋ยวผม นี้ บอกเลยก็ได้นะ อืม ไอ้ขั้น3อ่ะมันจะมีสกิลหนึ่งเป็นนาฬิกา เวลาตายปุ๊บมันสามารถเกิดใหม่ได้ทันที2 ครั้ง อืม 2 ครั้งต่อเกม ใช่ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น เริ่มเกมมาก็เวล2เลย แต่จะได้เงินน้อยลง จะได้ AP เพิ่มขึ้น นั่นแหละ แค่นี้แหละพี่ อืม ผมจะไปนะ พี่นายก็ดูฮีโร่ตัวอื่นสกิลตัวอื่นก็ได้เผื่อมีตัวที่พี่นายชอบ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอ ก็พี่นายเหมอแครี่มาก แครี่ จริงจัง ใช่เพราะพี่นายไม่ค่อยใช้สกิลไงใช้สกิลไม่ค่อยออกอย่างเงี้ย ใช้สกิลแล้วโป๊ะใช่ไหม ใช่ไปก่อนเด้อ
I will see my Bye bye, destiny to bye the bye. end. โอเค จบไปแค่นี้เลยดีกว่าเนาะนี่คือการเริ่มต้นจากศูนย์นะฮะ โอ้โห ถามว่าตอนนี้ยังจำได้ไหม ต้องจำไม่ได้ก็จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปตัดใหม่แล้วกันเนาะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับ ของ ROV Start from Zero เริ่มต้นจากศูนย์อย่างแท้จริง เริ่มจากไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ในตอนนี้ข้าพเจ้าเหมาะกับการเล่นแครี่ พอเห็นนึกบอกว่าไม่ได้กดใช้สกิลแมวอะไรเลย ซึ่งไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า แต่ก็โอเค แครี่ก็แครี่ ส่วนใหญ่จะกดแต่ตรงไอ้ปุ่มนั่นแหละ ต้องดูวิธีการต้องดูสไตล์การเล่นก่อนแหละว่าต้องเป็นยังไง โอเคครับ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้อะนะ โอเค จ้า มาตะ ไว้เจอกันครับฟึบ